สำหรับท่านใดที่ว่ากำลังอยากจะเข้าไปใช้บริการขนส่งสินค้าต่างๆผ่านรถไฟลาวจีนอาจจะยังบ่ฮู้ขั้นตอนในคลิปนี้เฮามีคำตอบและก็มีรายละเอียดให้ The Fact สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fact สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเฮาไว้สำหรับหัวข้อที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องการบริการขนส่งสินค้าต่างๆผ่านรถไฟลาวจีนสำหรับท่านใดที่ว่าอยากจะเข้ามาใช้บริการแต่ยังบ่ฮู้ขั้นตอนว่ามีหยังแน่เฮาจะมานำเสนอรายละเอียดให้ท่านฟังใน EP นี้เนาะคำถามทำอิฐที่ผู้ที่ต้องการอยากจะเข้ามาใช้บริการขนส่งผ่านรถไฟลาวจีนก็คือแบบว่าต้องการขนส่งสินค้าเนาะต้องเฮ็ดแนวใดเริ่มต้นเนาะต้องเฮ็ดแนวใด1เฮาต้องมาแจ้งว่าสินค้าของเฮานี่แม่นสินค้าประเภทใดสินค้าเน่าเปื่อยง่ายหรือว่าสินค้าธรรมดาเนาะแล้วก็ต่อมาท่านต้องได้แจ้งว่าตู้แบบใดที่ท่านต้องการตู้ทำความเย็นหรือตู้ธรรมดาและจำนวนที่ท่านต้องการตู้แม่นจากตู้เนาะแล้วก็ขอให้ท่านยังยืนว่าสินค้าที่ท่านจะขนส่งต้องเป็นสินค้าที่บ่ผิดกฎหมายเนาะได้ตามเงื่อนไขในการส่งออกเนาะก็คือบ่แม่นอาวุธบ่แม่นยาเสพติดเนาะและก็สินค้าอื่นๆที่ถูกเกินห้ามต้องยังยืนว่าสินค้าเหล่านี้ถูกกฎหมายจึงขนส่งได้และคำถามที่2เนาะก่อนจะส่งสินค้าออกต้องการเอกสารอย่างแน่ในการประกอบต้องตกลงกับบริษัทก่อนเมื่อ2ฝ่ายเห็นดีแล้วจึงเซ็นสัญญานำใส่ตู้และก็ความปลอดภัยในการขนส่งตู้คอนเทนเนอร์สัญญาจ่ายเงินล่วงหน้าภายหลังเซ็นสัญญาแล้วก็โอนเงินเข้ามาจำตู้คอนเทนเนอร์ก็คือเงินค้ำประกันนั่นแหละแล้วก็เงินจ่ายล่วงหน้าเข้าในบัญชีที่กำหนดตามจำนวนตู้คอนเทนเนอร์ที่ท่านต้องการเพื่อขนส่งเป็นเงินมาจำตู้คอนเทนเนอร์หรือว่าเงินค้ำประกันแม่นเพียงแต่ใช้ค้ำประกันความปลอดภัยในการใส่ตู้คอนเทนเนอร์เท่านั้นเนาะและคำถามต่อมาเมื่อโอนเงินแล้วสามารถส่งสินค้าได้เลยบ่หรือว่ามีขั้นตอนอื่นๆเนาะภายหลังเงินเข้าบัญชีแล้วขอให้ท่านไปสถานีรถไฟเพื่อเขียนแบบฟอร์มจองตู้คอนเทนเนอร์และใบอนุญาตตู้คอนเทนเนอร์เข้าออกสถานีใบเสนอเอาตู้คอนเทนเนอร์1ฉบับต้องเขียนข้อมูลผู้ส่งผู้รับคอนแทคต่างๆและก็ชื่อสินค้าให้จัดแจ้งใบระบุขออภัยใบอนุญาตตู้คอนเทนเนอร์เข้าออกสถานี1ใบแม่นต่อ1ตู้เท่านั้นเนาะในด้านหลักการแล้วการเสนอเอาตู้แม่นบ่เกิน30ตู้ต่อ1ครั้งหมายความว่า1ฐานหรือว่า1องค์กร1บริษัทสามารถนำเสนอเอาตู้ได้สูงสุดบ่เกิน30ตู้เท่านั้นภายหลังที่ประกอบแบบฟอร์มสำเร็จให้มอบให้กับห้องการเพื่อเลี้ยนคิวเนาะเพื่อเล่นคิวลำดับผู้เข้ามาใช้บริการเพื่อตู้คอนเทนเนอร์เข้ามาฮอดสถานีแล้วจะติดต่อหาทานเพื่อมาบรรจุสินค้าใส่หมายความว่าตู้คอนเทนเนอร์บ่ได้อยู่ในสถานีอยู่บนอื่นเนาะแต่ว่าเวลาที่ฐานจองแล้วเขาก็จะเอาตู้เข้ามาให้อยู่ที่สถานีแล้วก็เอาสินค้าของฐานมาบรรจุใส่อยู่หั่นเนาะและคำถามที่4เป็นยังต้องได้เรียนคิวแน่นอนเนาะคำตอบง่ายๆก็คือเพื่อความเป็นระเบียบแห่งห้อยเนื่องจากว่าในปัจจุบันมีผู้เข้ามาใช้บริการขนส่งผ่านรถไฟลาวจีนหลายขึ้นนับมือแล้วก็กำลังได้รับความนิยมเนื่องจากว่าความสะดวกสบายความว่องไวและก็ประหยัดค่าใช้จ่ายและอีกอย่างก็คือว่าเรื่องความปลอดภัยในการขนส่งเนาะว่าง่ายๆก็การขนส่งโดยรถไฟลาวจีนก็คือแบบมันเป็นการขนส่งที่มีประสิทธิภาพที่สุดในปัจจุบันเนาะในการขนส่งออกนอกประเทศคือไวที่สุดแล้วเพราะว่าเครื่องบินเฮาก็บ่ได้ขนสินค้าหลายปานนั้นนะและบัดนี้เนาะเฮาก็สามารถจองตู้ได้สูงสุดได้เพียงแต่20-30ตู้เท่านั้นเนาะจะบ่หลายกว่าหั่นและคำถามที่5ภายหลังที่เอาตู้ได้แล้วต้องได้เฮ็ดแนวใดเนาะภายหลังเอาตู้แล้วท่านก็ต้องได้กวดสอบล็อกประตูของตู้คอนเทนเนอร์อยู่ร้านสินค้าดังกล่าวหากประตูอันบ่แจ็บหรือว่ามันบ่สนิทนะต้องได้เปิดและปิดขึ้นใหม่ในเวลาบรรทุกสินค้าใส่น้ำหนักของสินค้าหรือว่าน้ำหนักของตู้แต่ละตู้บ่เกินปริมาณที่กำหนดด้านถึงของตู้คอนเทนเนอร์ต้องเพียงกันดีหมายความว่าต้องตั้งให้แจ็บต้องตั้งให้ดีบ่ต้องเปิดโอกาสให้มันพลิกคว่ำลงมาได้เนาะก็คือบ่ให้มีขี้เหงื่อหรือว่าเศษไม้เศษแก๊สเศษเจี้ยต่างๆบ่ให้มีน้ำค้างและก็ทั้งสีด้านของตู้ต้องบ่ให้มีเศษของสินค้าคือเฮาว่าแหละเวลาขับรถไปอาจจะตกมาใส่ผู้อื่นเนาะและก็คำถามที่6ภายหลังที่บรรทุกใส่สำเร็จแล้วยังต้องประกอบเอกสารยังเติมบ่เนาะก็คือเนาะภายหลังจากที่ว่าบรรทุกใส่สำเร็จแล้วทั้งหมดทุกๆตู้มือถัดไปให้ดำเนินเอกสารแจ้งภาษีให้สำเร็จนีบกัวให้สำเร็จพร้อมทั้งสนองใบขนส่งตู้คอนเทนเนอร์สากลและก็ใบขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ของท่านประเภทแฮเล็กต้องได้สนองเอกสารแจ้งภาษีเซ็นหนังสืออนุญาตส่งออกจากกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าเนาะใบอนุญาตขุดค้นใบยังยืนการมอบพันธะอากรหากว่ามีการเฮ็ดให้ตู้คอนเทนเนอร์นี้ค้างเนื่องจากสาเหตุของท่านเองพวกเราจะเก็บค่าธรรมเนียมต่างๆตามระเบียบการพร้อมทางลดระดับปริมาสิทธิ์การได้รับการแบ่งตู้ในครั้งต่อไปหมายความว่าเฮาเฮ็ดผิดเทื่อนึงเนาะการที่จะเซาตู้ในครั้งต่อไปอาจจะยากขึ้นหรือว่าอาจจะได้ในจำนวนที่บ่เต็ม30ตู้หรือว่าจะได้น้อยลงมาเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายคนที่ว่าอยากจะใช้บริการถ้าว่าเฮาเฮ็ดผิดก็แน่นอนเนาะอาจจะบ่ได้เต็มและคำถามที่
17เนาะจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมอย่างแน่นอนอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะในการจ่ายค่าบริการเนาะก็ต้องได้จ่ายนับตั้งแต่มื้อที่เข้ามาสถานีพวกเราจะพักตู้คอนเทนเนอร์และเก็บรักษาตู้คอนเทนเนอร์ในสถานีโดยที่บ่เสียค่าใช้จ่ายหยังเลยเป็นเวลา2วันหากเกินกำหนดเวลาจะเก็บค่าขยายเวลาพักตู้เนาะก็คือหมายความว่าพักตู้ในร้านเนาะจะเก็บ10หยวนต่อตู้20ฟุตต่อวันและก็20หยวนต่อ40ฟุตต่อวันจะเก็บค่ารักษาตู้คอนเทนเนอร์75หยวนต่อ20ฟุตต่อวันและก็150หยวนต่อ40ฟุตต่อวันคำถามสุดท้ายก็คือคำถามที่8เนาะภายหลังที่บรรทุกใส่ตู้แล้วบ่ส่งออกเนาะบ่โอนเงินมาจำพร้อมซึ่งก่อให้เกิดการค้างชำระก่อนที่จะส่งออกพัดมีการเปลี่ยนชื่อผู้ส่งออกแล้วก็ผู้รับแล้วก็จะเฮ็ดแนวใดเนาะหมายความว่ามีเงื่อนไขที่ว่าอาจจะเกิดความล่าช้าต่างๆในการโอนเงินมาจำหรือว่าการเปลี่ยนใจจากผู้ส่งออกและก็ผู้รับเนาะต้องแก้ไขแนวใดหากว่าท่านบรรทุกใส่ตู้แล้วบ่ส่งออกพวกเราจะเก็บค่าธรรมเนียมพร้อมทั้งลดบุริมสิทธิ์ในการได้รับการแบ่งตู้ในครั้งต่อไปหากบ่โอนเงินมาจำเนาะซึ่งก่อให้เกิดการค้างชำระแม้นจะเก็บค่าปรับใหม่ในการส่งมอบซ่าแม้นคิดรายตาม 1/1000 เนาะสัดส่วนนี้เลยพร้อมทางลดบุริมสิทธิ์ในการได้รับการแบ่งตู้ในครั้งต่อไปก่อนที่จะส่งออกพัดมีการเปลี่ยนชื่อเนาะเปลี่ยนชื่อผู้ส่งออกและผู้รับแม่นจะบ่สามารถเอาตู้ออกแน่นอนต้องไปแก้ไขเอกสารให้มันถูกต้องว่าผู้ส่งออกและผู้รับแม่นไผให้มันชัดเจนและถูกต้องก่อนที่จะเอาตู้เคลื่อนไหวออกจากลานหรือว่าสถานีเนาะอันนี้ก็แน่นอนเนาะเพื่อความปลอดภัยทั้ง2ฝ่ายและเพื่อเป็นการส่งเสริมเนาะอยากให้มีการขนส่งสินค้าผ่านรถไฟลาวจีนหลายขึ้นทาง2เฮาจะขึ้นเบอร์โทรทั้งหมดแต่ละสถานีให้ทุกท่านได้รับความสะดวกสบายในการเข้าไปใช้บริการหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านเบอร์โทรที่เฮาขึ้นหน้าจอให้ในตอนนี้บ่ว่าจะเป็นสถานีโบเต็นนาเตยเมืองไสหลวงพระบางกาสีวังเวียงพลหงส์และที่สำคัญเวียงจันทน์ใต้เนาะสำหรับท่านใดที่ว่าอยู่ในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์อยากจะขนส่งสินค้าออกไปต่างแขวงหรือว่าไปต่างประเทศเนาะก็อย่าลืมเนาะเข้าไปใช้ที่สถานีเวียงจันทน์ใต้ซึ่งจะอยู่คนละสถานีกับขนส่งโดยสารเนาะเวียงจันทน์ใต้ก็จะอยู่ใกล้กับความมิตรภาพพุ่นเนาะซึ่งจะแนมเห็นตู้คอนเทนเนอร์หลายๆที่ว่าตั้งเรียงกันอยู่เนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับท่านใดที่ว่ากำลังอยากจะขนส่งสินค้าออกนอกประเทศด้วยรถไฟลาวจีนซึ่งว่าเงื่อนไขต่างๆก็บ่ได้ยุ่งยากจนเกินไปก็สะดวกสบายอยู่สำหรับท่านใดที่ว่าบ่เข้าใจอยากสอบถามเพิ่มเติมขึ้นเข้าไปตามเบอร์โทรที่ว่าเฮาว่าก็ได้เนาะหรือว่าจะเข้าไปที่เพจของเพิ่นก็ได้ก็คือ Laos China Railway Company Limited เนาะ Laos China Railway Company Limited เนาะอย่าลืมเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมสำหรับท่านใดที่ว่าต้องการข้อมูลเติมเนาะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่ว่าเฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้หวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆสำหรับท่านใดที่ว่ากำลังเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยากซัพพอร์ตอยากจะให้กำลังใจกันอย่าลืมเนาะกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องนี่ถือเป็นช่องทางเดียวแท้ๆที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้หรือว่ามีต้นทุนในการผลิตคอนเทนต์ให้ท่านได้เบิ่งต่อไปเนาะอันนี้อย่าลืมส่งเสริมกันแน่ง่ายๆโดยการกดติดตามช่องหรือท่านใดคิดเห็นจังใดเกี่ยวกับหัวข้อที่ว่าเฮานำเสนอในมื้อนี้หรือว่าแต่ละหัวข้อที่ผ่านมาก็แล้วแต่เนาะอยากตำหนิติเตียนหรือว่าชมเชยเนาะอยากย่องย่อหรือว่าตำหนิติเตียนให้มีการเปลี่ยนแปลงรายการเฮาต่อไปก็สามารถฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาหรือว่ามีหัวข้อดีอยากบอกต่อแชร์ต่อก็อย่าลืมเนาะฝากไว้เลยถ้าว่ามันดีแท้มีประโยชน์กับคนอื่นเนาะเฮาก็จะนำไปผลิตเป็นคอนเทนต์ต่อไปให้ทุกคนได้ชมนำกันอย่าลืมให้กำลังใจทีมงานของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ Subscribe for more video